พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านผมเรียนกับพี่น้องว่าตลอดระยะเวลาที่เราร่วมเดินทางการต่อสู้กันมานั้นหลายคนได้ออกมาปรามาสว่าเรากำลังจะทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้บ้างก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเราเป็นสิ่งชำรุดทางประวัติศาสตร์ไปแล้วผมได้อธิบายกับบรรดาพี่น้องตั้งแต่ภายหลังการยึดอำนาจว่าความเลวร้ายของการยึดอำนาจนี้จะทำให้ประชาชนซึ่งอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งกันนั้นได้มีความเข้าใจอันเป็นผลจากการบริหารชาติของคณะรัฐประหารวันนี้ได้แลเห็นอย่างชัดเจนพี่น้องที่รักทั้งหลายในช่วงตอนบ่ายกลุ่มประชาชนคนไทยทนายนิติธรล้ำเหลือเขาล่วงหน้ามาตั้งแต่เวลาบ่าย3 โมงและเขาก็ประกาศชัดเจนว่าถ้ากลุ่มไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยขยับมาตอนไหนเขาจะขยับออกให้ตอนนั้นปรบมือให้กับกลุ่มประชาชนคนไทยเลยครับพี่น้องที่ทั้งหลายเพื่อที่จะบอกกล่าวกันว่าประชาชนต้องสามัคคีกันผมเรียนกับพี่น้องว่าการไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาดูเสมือนหนึ่งว่าจะเป็นความยากลำบากเพราะประยุทธ์มันมีหลายบทบางวันเป็นบ้าบางวันก็เป็นคนดีบางวันเกลี้ยกล่อมเช้ามาก็ขอโทษวันหนึ่งพูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างเอาแน่เอานอนกับประยุทธ์ไม่ได้คนไทยซึ่งมีความเดือดร้อนก็มีความมึนชาผมเรียนกับพี่น้องว่าสิ่งเหล่านี้นะครับรถถอยไปก่อนเอามาทำไมอ่ะไปถอยไปก่อนผมเรียนกับพี่น้องว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้คนไทยนี่เดือดร้อนจนเกิดความเคยชินแต่ไม่พยายามคิดว่าจะลุกขึ้นมาจัดการกับประยุทธ์อย่างไรทุกเรื่องประยุทธ์ได้ประโยชน์หมดและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคนไทยนั้นไม่พร้อมที่จะลุกขึ้นมาจัดการประยุทธ์หลายคนได้เคยตั้งคำถามกันว่าเมื่อไรเราจะได้เวลาผมก็บอกว่าเราเนี่ยมีอิสรภาพจำกัดมีโอกาสสู้ได้เพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นแล้วบัดนี้รอบนั้นก็บังเกิดผมเรียนกับพี่น้องว่ามีความพยายามที่จะเอาอิสรภาพผมไปแต่ผมเรียนกับพี่น้องว่าขอให้พี่น้องมีความศรัทธาและเชื่อมั่นวันเสาร์นี้มาเท่านี้วันเสาร์หน้าเพิ่มมาอีก1 เท่าตัวเสาร์หน้านู้นเพิ่มอีกเท่าตัวเสาร์หน้านู้นเพิ่มอีกเท่าตัวไม่เกิน3 เดือนประยุทธ์ต้องออกไปผมเรียนกับพี่น้องว่าภายใต้การบริหารของคำว่าระบอบประยุทธ์นี้นอกจากไม่สามารถแก้ไขปัญหาชาติได้แล้วยังเปิดประตูให้กับกลุ่มทุนความที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่เหลื่อมล้ำมากที่สุดประยุทธ์เนี่ยนะครับไม่พยายามที่จะลดช่องว่างลองจับเลยนะครับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์รอบข้างพลเอกประยุทธ์มาเอ็กซเรย์ดูกันสิว่าแต่ละคนมั่งมีสีสุขกันขนาดไหนบ้านนี้นะครับนายทุนผูกขาดรายใหญ่ไปไหนก็เหน็บคนข้างๆพลเอกประยุทธ์ไปเจรจาความใดๆเขาก็คิดว่าพลเอกประยุทธ์ต้องรู้เห็นด้วย
ผมก็พยายามมองโลกในแง่ดีแต่ปรากฏว่ากลุ่มทุนผูกขาดนี้เข้าไปยึดครองตั้งแต่พลังงานคมนาคมและก็มาสื่อสารผมเรียนกับพี่น้องว่าเราเองเห็นความโลภกับกลุ่มทุนต่างๆในอดีตมากมายแต่ทุนเขายังมีขอบเขตแต่ไอ้ทุนบ้านนี้เวลานี้เนี่ยนะครับมีอำนาจเหนือรัฐมีอำนาจเหนือระบอบการปกครองมีอำนาจเหนือกว่ารัฐาธิปัตย์ของประเทศนี้สิโดยที่พลเอกประยุทธ์ก็ปล่อยปละละเลยผมเรียนกับพี่น้องว่าเราไปตรวจสอบกันในตลาดหลักทรัพย์สิครับว่าไอ้ที่ปั่นหุ้นปั่นไปปั่นมาปั่นมาปั่นไปนั่นแล้วก็คิดว่าพวกนี้คือคนที่สามารถจัดการการเมืองสองซีกได้สามารถคุมได้ทั้งฝ่ายค้านคุมได้รัฐบาลคุมทำเนียบคุมวุฒิสภาบ้านเมืองนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วผมเรียนกับพี่น้องว่าความเป็นจริงแล้วพลเอกประยุทธ์ไม่มีสิทธิ์บอกว่าผมผิดอะไรคุณเนี่ยผิดตั้งแต่เข้ามาแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณนี่ต้มอดีตนายกยิ่งรักษณ์เสียยับเยินผมนี่ยืนเตือนเวลาผมออกมาต่อว่าทีก็โทรไปฟ้องนายกยิ่งรักษณ์ทีอยู่ในสภาพอย่างนี้กันมาก่อนการยึดอำนาจแต่ผมก็ไม่เคยถือสาอะไรเพราะผมเชื่ออยู่ตลอดเวลาว่าอย่างไรพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้อย่างไรต้องยึดอำนาจแต่ก็ไม่มีใครเชื่อผมพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจวันนี้อยู่มา7 ปีอธิบายดำเป็นขาวขาวเป็นดำผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดแล้วตัวเองก็ถูกแต่เพียงผู้เดียวความเป็นจริงมีน้องที่รักสลายอย่าว่าแต่พวกเราไม่พึงพอใจเลยครับคนที่แวดล้อมใกล้ชิดก็มีความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันหรอกกับการลุกแก่อำนาจแต่ผมเรียนกับพี่น้องว่าอย่างไรก็ตามเผด็จการย่อมเป็นเผด็จการวันยังครับไม่มีความเสมอภาคกติกาไหนไม่เปรียบเอากติกานั้นกติกาไหนเสียเปรียบก็ฉีกกติกานั้นนี่คือความเป็นเผด็จการผมได้เตือนไปยังซีกการเมืองว่าอย่าไปไว้ใจว่าจะได้รับการแก้ไขรัฐธรรมนูญการเป็นนักการเมืองที่ดีนั้นมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติแต่คุณต้องเป็นนักสู้ประชาธิปไตยด้วยวันนี้ก็ปรากฏชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญร่างที่เสนอเข้าไป13 ฉบับวุฒิสภาคว่ำเสีย12 ฉบับผมจึงบอกว่าฝ่ายค้านเมื่อรัฐบาลมันเส็งเคร่งแบบนี้บิดาของวุฒิสภาคือพลเอกประยุทธ์ซึ่งประกาศว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นไม่แก้ยกมือให้ตายในสภาก็ไม่ชนะแต่ถ้าต้องการชนะประยุทธ์ลาออกมาและมาร่วมสู้กับประชาชนคุณจะเทผมเรียนกับพี่น้องว่าถ้านักการเมืองเองไม่กล้าเสียสละเพราะจะเดินตามกติกาที่เผด็จการมันเขียนบังคับไม่เดินอย่าว่าแต่ชาตินี้ชาติหน้าคุณก็จะแพ้ประชาชนที่เขาตัดใจลงมาที่ท้องถนนโควิด -19 เขาเสี่ยงอยู่แล้วแต่เขาพร้อมที่จะเสี่ยงแต่ป้องกันตัวเขาเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแต่เขาก็รู้ว่านี่มันเป็นช่องทางเดียวถ้าประยุทธ์ออกไปชีวิตเขาจะดีขึ้นใช่ไหมครับพี่น้องทั้งหลายผมเรียนกับพี่น้องว่าถ้าประยุทธ์บริหารประเทศชาตินี้ผมก็พร้อมรออีก2 ปีแต่นี่มันหลอยถ้วยมา7 ปีมีแต่ความหายนะไม่มีอนาคตอะไรเลยครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย
ผมถามหัวใจคนไทยว่าคุณทนประยุทธ์ได้ยังไงทำไมไม่มาร่วมมือกันจัดการประยุทธ์ในเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้หลายประยุทธ์มันไม่ได้เก่งอะไรมันไม่ได้ห่อเหินเดินอากาศมามันก็เหมือนเผด็จการในอดีตทั้งหลายความจริงแล้วพี่น้องที่ทั้งหลายเผด็จการอื่นๆที่ว่าหนักกันแล้วยังไม่แย่เท่ากับประยุทธ์เผด็จการหลายคนไม่มีความกระล่อนปลิ้นปล้อนหลอกลวงกระบัดสัตว์แต่ผมบอกกับพี่น้องเลยนะครับว่าถ้าการตรวจสอบประเทศนี้มีอยู่จริงเผด็จการชุดนี้จะเป็นการทุจริตที่มากมายที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีมาพี่น้องทั้งหลายแต่เผด็จการนั้นเขาออกแบบในการครองอำนาจตั้งแต่เขียนรัฐธรรมนูญออกแบบองค์กรอิสระวางคนของตัวเองไว้ทั้งหมดแม้กระทั่งให้ตั้งวุฒิสภาแล้วให้มาโหวตตัวเองมีคนคุ้มกันเต็มไปหมดไม่มีใครสามารถไปจัดการเขาได้ยกเว้นประชาชนผมเรียนกับพี่น้องว่าผมในฐานะคนผ่านเหตุการณ์พฤษภา 2535 ตอนเริ่มต้นพฤษภา 2535 นั้นไม่มีการขนคนกันมากันเองด้วยความสมัครใจจุดเริ่มต้นที่หน้าสภาน้อยกว่าวันนี้เป็นจำนวนมากแต่คนน้อยเมื่อวันนั้นเพิ่มขึ้นเป็นมโหฬารแล้วสามารถจัดการเผด็จการได้ภายใน 47 วันถามว่าวันนี้พี่น้องที่เราได้ผมมีความหวังกันว่ามีประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเท่านั้นแหละที่จะมาจัดการกับเผด็จการวันนี้ผมต้องส่งเสียงไปยังพี่น้องที่อยู่ที่บ้านผมก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่ต่อสู้ในสงครามโซเชียลมีเดียแต่ท่านจะให้คำสัญญาภายในใจกับผมได้ไหมครับว่าในแต่ละเสาร์เราพบกันจนกระทั่งคนมืดฟ้ามัวดินแล้วหลังจากนั้นเราจะไม่กลับอีกเลยจนกว่าประยุทธ์จะพ้นไปจากทำเนียบรัฐบาลพี่น้องเลยวันนี้เราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปกดดันตัวเองอย่างไรเพราะสงครามยังไม่จบวันนี้แต่การลุกขึ้นมาของพี่น้องประชาชนด้วยการดูถูกหยามเหยียดจากแต่ละฝ่ายผมเรียนกับพี่น้องว่าผมต้องขอบคุณคนรุ่นใหม่ที่มาร่วมเป็นจำนวนมากขอบคุณพี่น้องที่เคยร่วมสู้กันมาขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าท่านจะรักผมหรือไม่รักผมก็ตามแต่ท่านจงเกลียดประยุทธ์เถิดเพราะประยุทธ์สร้างความทุกข์ให้กับท่านผมเรียนกับพี่น้องว่าถ้าวันหนึ่งวันใดนายกรัฐมนตรีซึ่งประวัติศาสตร์ที่เขาบันทึกนายกรัฐมนตรีแต่ละคนนั้นไม่ว่าการพูดที่ทำเนียบรัฐบาลหรือที่สภาเขาบันทึกเป็นประวัติศาสตร์สวยงามทุกคนแต่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีคนนี้เขารู้ว่าเราจะมาบอกว่าประชาชนน่ะเกะกะเดินเกะกะผมก็อยากจะถามว่าพระนาท่านพลเอกประยุทธ์มึงเป็นใครที่มาว่าประชาชนก็เกะกะเพราะคุณก็คือประชาชนเหมือนกันคุณเกะกะมา7 ปีประชาชนเขายังทนได้นี่ประชาชนมาขับไล่ไม่กี่วันมันบอกประชาชนเกะกะผมจึงบอกว่าคนที่โคตรเกะกะก็คือมึงนั่นแหละประยุทธ์จันทร์โอชาประธานโทษพนักท่านเพราะนี่นะครับ
ตลอดระยะเวลาพี่น้องดูนะครับถ้าคนเรามันมีประสิทธิภาพผมไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์แกมีหูหรือเปล่าเพราะไม่เคยฟังใครพูดฝ่ายเดียวพูดเสร็จก็แล้วไปรุ่งเช้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ผมยังบอกว่าใครมาเป็นนายกคนต่อไปเนี่ยง่ายที่สุดเลยพี่น้องเนี่ยแค่ทำตรงกันข้ามกับพลเอกประยุทธ์ก็สามารถแก้ไขปัญหาชาติได้แล้วครับพี่น้องหลายเรื่องโควิด -19 เลยพี่น้องนี่ครับตั้งแต่ระบาดรายแรกมาจากอู่ฮั่นประเทศจีนมาไทยมกรา63มีนา63ประกาศใช้พรกฉุกเฉินตั้งแต่บัดนั้นยันบัดนี้ยึดอำนาจแต่ละกระทรวงกันมาหมดซึ่งผิดหลักการบริหารโดยสิ้นเชิงเพราะคนที่เป็นผู้บริหารที่ดีนั้นจะต้องกระจายอำนาจแล้วตัวเองสั่งการทำไม่ได้ก็ต้องปลดแต่นี่ตัวเองรวบมาหมดเลยรวบมาแล้วก็แก้ไขอะไรกันไม่ได้แล้วไม่ยอมกระจายอำนาจแค่เรื่องการจัดหาวัคซีนเนี่ยคุณก็สอบตกแล้วประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วมีหน้ามาฉีดก่อนประชาชนพอฉีดเข็ม2เลยครับปรบมือโอ้ยเยี่ยมอยากก็ไปเหยียบดาวอังคารไปขายยางบนดาวอังคารทั้งที่ความเป็นจริงแล้วประยุทธ์มันต้องควรฉีดคนสุดท้ายและควรจะตายด้วยโควิดคนแรกแต่นี่นะครับขนาดคนไทยหาฉีดเข็มแรกไม่ได้มันฉีดเข็ม2แล้วความจริงน่าไปฉีดรอบสะดือมันสะดุดผมบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาคุณฟังผมไว้ดีนะผมนี่เดือดร้อนเพราะคุณมาโดยตลอดผมนี่ผิดพลาดในชีวิตดันชื่อเล่นเหมือนกับมันไอ้มันขึ้นมานี่ไม่เกรงใจเวลาด่าเขาคนนั้นทีเลยนะครับผมเองก็เห็นว่าพอยิ่งประยุทธ์อยู่นานผมนี่รับเพี้ยวันหนึ่งไม่หวาดไม่ไหวจะไม่ลาออกจากชื่อนี้ก็ไม่ได้มีวิธีเดียวต้องไล่มันออกไปซะก่อนมิฉะนั้นเพี้ยเต็มมือวันพี่น้องที่เราทั้งหลายเรื่องที่ดินก็เช่นเดียวกันมีพฤติการที่ขายชาติวันนี้เนี่ยครับแทนที่จะออกแบบวางแผนธนาคารเนี่ยนะครับเกือบทั้งหมดของประเทศไทยบัดนี้ไม่ใช่เป็นของคนไทยแล้วเป็นของต่างชาติบ้านที่ดินถูกยึดแบงก์ก็เป็นของต่างชาติที่ก็เป็นของต่างชาติเพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ได้มีมาตรการอะไรที่มีความชัดเจนที่จะมาเป็นนะครับรูปมาทำกันในแต่ละด้านความเป็นจริงพี่น้องที่เราทั้งหลายถ้ารัฐบาลเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงผมเชื่อเลยนะครับว่าทำไม่โกงกันไม่เอื้อประโยชน์กันค่าไฟฟ้าต้องลดครึ่งราคาได้อย่างแน่นอนนะพี่น้องทั้งหลายแต่นี่นะครับมันไม่ได้ไหลเงินไม่ได้ไหลไปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมันไหลกับกลุ่มทุนพลังงานซึ่งเอาเปรียบคนไทยอย่างไม่หยุดหย่อนบางสำนักนี่ครับท้าทายผมว่ากล้าพูดถึงเรื่องทุนผูกขาดหรือเปล่าผมบอกว่าผมไม่มีวันจะไม่กล้ากับทุนผูกขาดแต่คุณเรียกร้องให้คนไทยประกาศอิสรภาพคุณต้องเลิกเป็นทาสเสียก่อนผมเรียนกับพี่น้องว่าวันนี้ผมจึงบอกกับพี่น้องว่าผมพร้อมยอมพร้อมพูดคุยพร้อมก้มหน้าพูดคุยทุกกรณีเพ
ร้อมกับจับมือกับทุกคนไม่ว่าจะเคยชอบไม่ชอบผมก็ตามแต่ผมขอข้อเดียวเท่านั้นใครไม่เอาประยุทธ์มาทางนี้ผมพร้อมจะยอมทุกเรื่องราวจะพี่น้องทั้งหลายเพราะเราได้แลเห็นแล้วว่าถ้าเราต่างถือสัมมาทิฏฐิประยุทธ์ก็ครองประเทศยังไม่มีกำหนดพี่น้องเคยเห็นอะไรประยุทธ์ทำสำเร็จสักเรื่องไหมครับพี่น้องลองยกตัวอย่างมาสักเรื่องดิครับไม่เคยทำอะไรสำเร็จได้สักเรื่องเดียวเนี่ยนะครับข้างๆทำเนียบที่ผมเคยเล่าให้ฟังตลาดน้ำคลองกระดุมกรุงเกษมแต่ละวันเช้าต้องเฉง้อไปดูทุกวันเป็นความสุขที่สุดในชีวิตเกิดมาเป็นนายกได้ทำตลาดน้ำสำเร็จแล้วหน่วยงานถูกเกณฑ์มากมายพี่น้องที่ไรบัดนี้เจ๊งคาทำเนียบรัฐบาลเลยแล้วถ้าเขาเป็นคนปกติรู้ว่าตัวเองค้าขายไม่เป็นพี่น้องจะกล้าตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนี่เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าทีมปราบโควิดทั้งประเทศต่อมาเป็นหัวหน้าทีมปราบโควิดกรุงเทพมหานครก็ทั้งประเทศมันคุมอยู่นั้นมันจะเอาทุกตำแหน่งแต่แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยครับพี่น้องที่รักนะไอ้นู่นก็จะเป็นไอ้นี่ก็จะเป็นอำนาจก็จะรวบถามจริงๆบ้าหรือเปล่าเนี่ยก็แบ่งอำนาจให้เขาไปนายกรัฐมนตรีคือผู้บัญชาการบางวันเนี่ยนะครับบอกว่าผมเป็นผู้บัญชาการสูงสุดอ้าวผมเรียนกับพี่น้องว่าความที่ว่าเป็นคนช่างพูดแล้วเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนที่พูดดีที่สุดทั้งที่เป็นคนพูดที่ไม่รู้เรื่องที่สุดเป็นการพูดต้องใช้ซับไตเติ้ลทั้งที่พูดภาษาไทยฟังมันไม่ทันไม่รู้มันพูดอะไรบางวันอุตรีพูดภาษาอังกฤษสำเนียงเหมือนคลองโอ่งอ่างมันไม่มีอะไรเลยนะครับว่าคุณเป็นคนเก่งในสายตาประชาชนคนเป็นนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นจะต้องเก่งทุกเรื่องแต่รู้จักการฟังคนที่เขาเก่งกว่าแต่ไม่ใช่เป็นคนโง่ที่อวดฉลาดอยู่ตลอดระยะเวลาพี่น้องใหญ่หัดดูพี่ชายเขาบ้างพลเอกประวิตรไม่รู้ไม่ทราบไอ้นี่รู้ทุกเรื่องก่อนหน้านี้ก็ประกาศว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็มึงเดินหลังเพื่อนเนี่ยประเทศไทยเราไร้ซึ่งอนาคตโดยสิ้นเชิงพี่น้องที่รักทั้งหลายผมยังบอกว่าเรื่องการตรวจสอบการทุจริตถ้าเนี่ยนะครับตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาพี่น้องจะได้เห็นว่าสมบัติชาตินั้นเราถูกผลาญกันอย่างมโหฬารเรื่องประชาธิปไตยอย่าไปมีความหวังเพราะมีชัยฤชุพันธ์โดยคำสั่งของพลเอกประยุทธ์ออกแบบสว250 คนแก้ไขรัฐธรรมนูญ1 ใน 384 คนก็ออกฤทธิ์ให้ดูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยไม่มีวันที่จะออกมาจากเผด็จการที่ผมมักจะเปรียบเลยว่างาช้างไม่มีวันงอกจากปากหมาฉันใดประชาธิปไตยไม่มีวันออกจากเผด็จการฉันนั้นเพราะฉะนั้นจงจัดการหัวหน้าเผด็จการก่อนนะพี่น้องหลายผมมีความเชื่อเหมือนตอนขับไล่พลเอกสุจินดาว่าถ้าประยุทธ์ออกเราจะได้รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยแต่ถ้าประยุทธ์อยู่
เราจะเข้าชื่อ70 ล้านคนแต่ได้84 คนที่นั่งอยู่ที่เกียรติกายนั้นมันไม่โหวตให้เนี่ยไม่มีวันแก้ไขได้รัฐธรรมนูญปี 60 อย่างที่เราทราบกันดีว่าเราเองเนี่ยครับเห็นภัยมันมาตั้งแต่ต้นแต่ว่าเวลานั้นทุกกลไกมันเนี่ยนะครับมันบีบรัดมันเอาเปรียบและก็อ้างประชามติที่โสมมนั้นมาจนถึงบัดนี้ถามว่าแล้วต่อไปจะอย่างไรครับพี่น้องที่รักผมเรียนพี่น้องอย่างเปิดใจมากที่สุดว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ไปพี่น้องฟังดีๆครับพลเอกประยุทธ์ฟังดีๆและคนอื่นก็ฟังดีๆด้วยถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งถามว่าแล้วเราจะทำยังไงประการแรกก็คือว่าประชาชนในสังคมนี้จะต้องตกลงเป็นฉันทานุมัติร่วมกันโดยวางหลักการไว้ก่อนว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะต้องทำอะไรภายในระยะเวลาเท่าไหร่เช่นการแก้ไขโควิดจะต้องภายในกี่เดือนจบปัญหาเศรษฐกิจกี่เดือนจบการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยฉบับประชาชนกี่เดือนจบเรื่องอื่นๆตกลงกันใครก็ได้ที่รับเงื่อนไขของประชาชนผมไม่ยอมทำตามมีชัยหรือสุพรรณแต่ฉันทานุมัติของประชาชนจะเป็นคนกำหนดอนาคตของประเทศนี้ถ้าประชาชนตกลงร่วมกันกติกาก็ไม่มีความหมายใดๆผมเชื่อว่าถ้าประยุทธ์ไม่อยู่ฉันทามติของประชาชนเลือกแนวทางแบบนี้วุฒิสภาต้องกลับหลังหันนะพี่น้องที่เราทั้งหลายซึ่งความจริงแล้วประเทศนี้ไม่ควรจะมีวุฒิสภาอีกต่อไปครับพี่น้องหลายผมเคยพูดตอนเขียนรัฐธรรมนูญ 60 ว่าถ้าวุฒิสภาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ไม่ต้องมีวุฒิสภามีไว้ทำแมวอะไรนะครับวุฒิสภาบางคนปากดีอยู่ในวุฒิสภาเนี่ยนะครับประชุมรัฐสภาชอบชี้หน้าด่าคนอื่นศาลสั่งยังไม่เข้าวัดเลยบางคนวัดยังไม่เข้าเลยพี่น้องทั้งหลายแต่ว่าประยุทธ์ตั้งให้ไปเป็นวุฒิสภาดูเพราะฉะนั้นประเทศนี้มันจะไปไหนไม่ได้เลยจากเดิมวางแผนจะเป็นเสือตัวที่ 5ผมไม่อยากบอกว่าบัดนี้ก็กลายเป็นหมาตัวที่ 6ไปแล้วข้างบ้านเราพัฒนาเป็นโคมรถไฟลาวจีนพี่น้องที่เราทั้งหลายจากเวียงจันทร์ไปคุนหมิงเนี่ยค่าโดยสาร480 บาทมีอุโมงค์ยาวเหยียดด้วยนะครับรอดโอ้โหเป็น Amazing ตื่นตาตื่นใจกำลังจะเปิดในวันที่ 2 ธันวาคมระยะทางนะครับ400 กว่ากิโลรวมเกือบ500จากเวียงจันทร์ถึงคุนหมิงและประเทศไทยทำยังไงครับภายใต้ระบอบประยุทธ์นี้ตัดสินใจทำรถไฟความเร็วสูง3 กิโลเมตรครึ่งครับพี่น้องแล้วไปทำที่ไหนบอกว่าไปทำที่กลางดงหัวปลาย3 กิโลเมตรไม่รู้ใครจะไปวิ่งตรงไหนรถไฟความเร็วสูงถ้ามันไม่บ้าจริงมันคิดไม่ได้หรอกครับพี่น้องที่เราทั้งหลายประเทศลาวเรื่องรถไฟตามหลังประเทศไทย100 กว่าปีแต่ความที่ไทยแลนด์มันเป็นแบบนี้บัดนี้รถไฟลาวแซงหน้าประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปคนไทยอยากขึ้นรถไฟความเร็วสูงต้องไปเวียงจันทร์สิครับเมื่อก่อนเขามาดูรถไฟในไทย
บัดนี้ประยุทธ์บริหารประเทศเราต้องไปดูรถไฟที่ลาวแล้วพี่น้องอย่างไรแล้วมันเหมือน3 กิโลเมตรครึ่งมึงจะทำไปทำบ้าอะไรถามจริงๆอ่ะเพราะทั้งหมดเรามีความล้าสมัยกันหมดทั้งที่7 ปีนี้เนี่ยนะครับมีอำนาจเป็นเสร็จแต่ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลยมีแต่โครงการให้คนไทยแย่งกันคนละครึ่งคนละครึ่งก็แย่งกันวันมั่วกันโทรศัพท์มือถือนี่แหละเพราะว่าคนไทยจะได้ไม่ต้องสนใจอะไรตื่นมาไม่ต้องแย่งกันจะได้ไม่มีเวลาไปด่ามันผมไม่ได้สนใจมันในเรื่องนี้ผมจึงมีเวลาด่ามันทุกวันนะพี่น้องที่เราทั้งหลายมาวันนี้ผมจึงเรียนกับพี่น้องด้วยความรู้สึกว่าเราต้องมีความหวังคำพูดที่คนรุ่นใหม่พูดเนี่ยนะครับว่าเขาสู้เพื่อคนรุ่นลูกรุ่นหลานเขาต่อไปผมก็พูดเมื่อ29 ปีที่แล้วว่าเราสู้เพื่ออนาคตแต่อนาคตภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีของพลเอกประยุทธ์แค่7 ปีก็ชิบหายกว่านี้กว่าจะถึง20 ปีเนี่ยนะครับเราไม่รู้ว่าเราต้องตามหลังลาวกันอีกกี่เรื่องมีที่ไหนประเทศไทยต้องไปดูงานที่ประเทศลาวอ่ะแต่ผมต้องขอบคุณประเทศลาวที่ทำให้ผมมองคนไปยังทำเนียบรัฐบาลว่าไอ้นี่มันแย่บัดซบจริงๆนะพี่น้องที่เราได้เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเราพยายามจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์คุณเนี่ยตระบัดสัตว์ตั้งแต่ก่อนการยึดอำนาจคุณบอกว่าไม่ยึดอำนาจคุณก็มายึดบอกว่าไม่ได้เตรียมตัวเลยแต่เปิดเพลงทันทีคืนความสุขประเทศไทยบอกว่าไม่สืบทอดอำนาจขอเวลาอีกไม่นานแล้วคุณก็สืบทอดอำนาจเขียนในรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจคุณสัญญาว่าจะแก้แล้วคุณก็ไม่แก้พี่น้องที่เราทั้งหลายทำไมเราต้องทนกับคนพันอย่างนี้บางวันมันก็คิดแม่คนนั่งท้ายกระบะแล้วสุดท้ายปรากฏว่ามันออกมาขอโทษประชาชนจบไปคิดแผลงทุกวันขณะคนอื่นทำมาค้าขายนู่นค้าขายนี่มันกำลังคิดจะค้าขายรองเท้าแตะขณะที่คนกำลังล้มละลายไม่มีสมบัติอะไรเลยมันคิดจะเพิ่มโรงจำนำคุณได้เป็นนายกประเทศนี้ได้อย่างไรครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าคนไทยมันเป็นใจไปแล้วแล้วเวลาทำโพลความนิยมสุดยอดเลยทั้งที่ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลยพูดอย่างทำอย่างไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันที่ชนะคนอื่นคือกู้มากกว่าคนอื่นเท่านั้นไอ้นี่ชนะแต่เรื่องอื่นๆผมเรียนกับพี่น้องว่าเราไม่มีความหวังใดๆทั้งสิ้นวันนี้ผมจึงมาร้องขอพี่น้องว่าวันเสาร์หน้าได้มากันอีกไหมเนี่ยมาให้เกิน100นะมาให้เกิน100สื่อพวกช่องหนึ่งมาพวกจตุพรมา100ช่วงมากที่สุด200แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่าเราขยับมาจากสะพานผ่านฟ้าเส้นทางยาวเหยียดนั้นเราได้เห็นประชาชนผมได้เห็นประกายแห่งความหวังเหมือนผมเชื่อตอนเหตุการณ์พฤษภาหลังจากแพ้ที่ราชดำเนินผมสิ้นหวังแต่ประชาชนไปปลุกความหวังว่าช่วยนำทัพในการต่อสู้เราไม่มีอะไรเลยมีเพียงแค่หัวใจเห็นน้ำตาและคราบเลือดของประชาชนตัดสินใจสู้ทั้งที่ไม่มีโอกาสชนะแม้แต่เพียง0%ผ
แต่ท้ายที่สุดหัวใจที่ทรงพลังด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เพื่อชาติบ้านเมืองของพี่น้องประชาชนเราก็สามารถชนะได้ครับพี่น้องเสียหลายขอให้พี่น้องเชื่ออย่างหนึ่งว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่หรือไม่ขึ้นอยู่กับเราถ้าหัวใจเราไม่ยอมจำนนกับระบอบประยุทธ์วันเสาร์หน้าเจอกันที่สะพานผ่านฟ้ากันอีกไม่หลายหรือมากันได้มากกว่านี้มาเพิ่มกันทุกเสาร์จนกระทั่งไม่มีที่ยืนวันนั้นก็จะบอกกับประยุทธ์ว่าเชงเอสดูคนหน่อยให้นับหัวและคูณด้วยสองซึ่งจะเป็นจำนวนตีนของประชาชนว่าเขามาด้วยสองเท้าสองมือเพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าถ้าพี่น้องทนกับความหลอยโถ้วยของระบอบประยุทธ์ได้พี่น้องก็ทนไปแต่ถ้าพี่น้องทนไม่ได้วันเสาร์หน้าให้ออกมาให้เต็มสะพานผ่านฟ้าแล้วเดินมาอย่างเต็มที่รัฐบาลเหมือนเดิมพร้อมไหมพี่น้องพร้อมวันเสาร์หน้าพบกันครับสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องแยกย้ายกันกลับเลยนะครับเก็บใจไว้เสาร์หน้าภารกิจเรา3 เดือนจัดการประยุทธ์อย่างเรียบร้อยพักผ่อนเอาแรงรักษาชีวิตจิตใจเพื่อชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของประชาชนครับ